ชื่อกันว่าแมวดำนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีและปัดเป่าวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปรวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของการมีคู่ครองที่ดีสาวๆในญี่ปุ่นจึงนิยมเลี้ยงกันเพราะเชื่อว่าจะหนุนนำคู่ครองที่ดีมาให้แต่ในบางวัฒนธรรมกลับเชื่อว่าแมวดำถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคร้ายอัปมงคลหรือมีความเกี่ยวข้องกับแม่มดซาตานบางก็เชื่อว่าหากแมวดำกระโดดข้ามโลงจะทำให้ร่างของผู้เสียชีวิตนั้นฟื้นคืนชีพกลายเป็นวิญญาณเฮี้ยนที่คอยหลอกหลอนผู้คนด้วยความอาฆาตพยาบาทซึ่งทำให้ผู้คนต่างหวาดกลัวและมีอคติกับแมวดำจนมีการกำจัดแมวดำทิ้งหรือนำไปปล่อยวัดเป็นจำนวนมากแล้วทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้